สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมเลยนะครับติ๊กปวกแดงครับวันนี้จะพาไปทำรถเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยสิ่งที่ผมจะพูดถึงวันนี้นะครับนี่ก็คือนี่ครับเจ้าคิ้วรีดน้ำขอบประตูนะครับผมดูสภาพมันนะครับผมก็จะเห็นว่ามันเปื่อยหมดแล้วนะครับเนี่ยเป็นยางติดออกมาเลยนะครับผมเนี่ยเปื่อยออกหมดละทั้งบานหลังนะครับแล้วก็บานหน้านะครับเปื่อยหมดละทั้งเปื่อยทั้งซีดเลยนะครับผมคิดว่าคนที่ใช้ Civic FD ทุกคนต้องเจอกันแน่นะครับปัญหานี้มีช่างเหมียวนะครับมาคุมงานอยู่นะครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับนี่ฝั่งนี้ก็เป็นนะครับเป็นแต่มีเนี่ยครับผมเจ้าประตูหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยที่สภาพดีกว่าชาวบ้านครับที่ตัวลิ้นพลาสติกลิ้นยางนะครับผมมันยังอยู่นะนอกนั้นทุกบานหลุดออกหมดละบานนี้ก็ยังโอเคอยู่แต่นอกนั้นไม่ไหวแล้วครับผมก็เลยซื้อเจ้าอะไหล่มาครับมาเปลี่ยนนี่ซื้อมาแล้วครับ4เส้นนะครับครบเซตประตู4บานนะครับผมก็ไม่ใช่ของแท้นะครับผมเป็นของงานเทียบนะครับถ้าของแท้เส้นละ1,500นะครับผมเส้นเนี่ยประตูบานละ1,500นะครับ wow. อันนี้เป็นของเทียบนะครับทั้งชุด 1,450 บาทนะครับสั่งมาจากเว็บ Shopee นะครับเป็นงานเทียบนะครับผมก็มันมีหลายราคานะครับมีหลายแบบผมเจอถูกสุดก็คือ990 บาทนะครับในเว็บ Shopee เนี่ยแหละก็แต่อันนั้นรู้สึกจะเป็นของงานจีนนะครับอันนี้เขาบอกว่าไอ้ปีกเนี่ยครับผมตัวปีกเนี่ยมันจะใหญ่กว่าของงานจีนนะครับโอเคเขาก็ส่งมาแพ็คมาอย่างดีเลยใส่เนี่ยหลอดอันเบอร์เริ่มเลยครับใส่ยัดมาในรูนะครับ4เส้นนะก็ไม่มีการเสียหายนะครับใครที่สั่งมานะครับสิ่งแรกที่ควรจะตรวจสอบนะครับก็จะเป็นพวกเนี่ยครับพวกขากิบล็อกพวกเนี้ยนะครับทั้ง4อันเลยนะครับต้องเช็คก่อนนะครับว่ามันหักหรือเปล่านะครับนะถ้ามันหักนะครับก็ให้ไปเคลมกับเจ้าของร้านได้เลยนะครับเขายินดีที่จะเปลี่ยนอันใหม่ให้นะครับผมแต่ผมเช็คแล้วนะครับมันไม่หักก็โอเคนะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยนะครับผมลุยครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับให้ทุกท่านนะครับเอากระจกลงนะครับทุกบานเลยนะครับทั้งประตูซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเอาลงทุกบานเลยเพื่อให้เราถอดได้ง่ายขึ้นนะครับผมส่วนประตูหลังนะครับเอาลงได้เท่านี้สุดเท่านี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับเป็นปกตินะครับผมจากนั้นนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับผมแนะนำให้ใช้เจ้าตัวสีส้มนะครับมันเป็นอุปกรณ์ไว้งัดนะครับงัดชุดคอนโซลรถยนต์นะครับเป็นพลาสติกนะครับก็จะทำให้ไม่เกิดรอยทิ้งรอยนะครับผมก็หาซื้อมาใช้ได้นะครับในเว็บ Shopee นะครับ Lazada มีนะครับไปเสิร์ชดูว่าอุปกรณ์ชุดงัดคอนโซลนะครับมีขายนะครับเห็นมีสมาชิกหลายท่านถามหานะครับแต่ถ้าใครไม่มีนะครับผมก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับผมกับผ้าสักผืนนะครับก็เอาผ้าไว้นะเอาผ้าไว้รองไขควงแล้วก็งัดอย่างนี้ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ประตูหน้าขวานะครับฝั่งคนขับโอเคเดี๋ยวเราเปิดประตูออกมานะครับแง้มออกมานี่จุดงัดนะครับผมเห็นไหมครับมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ให้เอาตัวเนี้ยครับผมปลายเสียบเข้าไปเลยนะครับเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับเสียบเข้าไปในร่องนะแล้วก็บิดยกขึ้นนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยพอเนี่ยครับมันก็จะเกิดระยะนะครับมันยกขึ้นได้แล้วเราก็เอามือนะครับสอดเข้าไปแล้วก็ดึงมันขึ้นมานะครับผมดึงมันขึ้นมานี่ครับหลุดแล้วนะครับแล้วทีนี้ก็ค่อยดึงนะครับค่อยๆดึงตลอดแนวเลยนะครับค่อยๆดึงตลอดแนวเลยนี่เห็นไหมครับผมหลุดแล้วนะครับค่อยๆดึงนะครับนี่เสร็จแล้วครับหลุดแล้วเห็นไหมครับ
มันเน่ามากเลยของเดิมนี่ปีกฉีกหมดแล้วนะครับ เน่ามากเลยเนี่ยโอ้โหหลุดหมดแล้วนะครับโอ้นี่ครับจะตัวกิฟล็อกมันนะครับผมเนี่ยมันจะล็อกอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับผมโอเคโอ้เน่ามากนะครับระหว่างนี้ก็ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดตรงนี้ไปเพราะมันมีฝุ่นเยอะแยะเลยนะครับแล้วตอนนี้เราทำความสะอาดนะครับบริเวณขอบตรงเนี้ยสะอาดหมดแล้วนะครับไปเอาของเราก็ประตูบานหน้าขวานะครับเลือกให้ถูกล่ะนี่อันนี้นะครับประตูหน้าขวาซ้ายขวาใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับผม ประตูหน้าจะยาวกว่าประตูหลังนะครับผมโอเคนี่ของใหม่นะครับผมเดี๋ยวลองเทียบกับของเก่าดูนะครับผมนี่ครับก็ขนาดเท่ากันเลยนะครับผมความยาวโอเคหมดนะครับผมลุยกันเลยนะครับวิธีใส่นะครับก็ใส่ด้านหน้าก่อนนะครับผมเล็งไปนะครับเล็งไปให้มันตรงนะเนี้ยมันจะมีร่องอยู่นะครับเนี่ยตรงเนี้ยร่องตรงนี้ก็คือเป็นแนวของตรงนี้นะครับก็ให้มันตรงร่องนะครับยัดเลยเนี่ยจัดปีกนะครับผมตรงเนี้ยให้มันตรงร่องของประตูนะครับผมอย่างนี้เมื่อเล็งตำแหน่งจนตรงแล้วนะครับสังเกตนะครับเจ้าตัวนะครับเจ้าตัวกิฟเนี่ยครับผมร่องกิฟเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งตรงร่องนี้นะครับผมเนี่ยครับผมจะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เล็งให้ตรงนะครับกดลงมานะครับพอเสร็จแล้วนะครับเล็งตรงแล้วก็กดลงไปได้เลยนะครับไล่จากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับผมก็กดลงไปได้เลยนะค่อยๆกดลงนะนี่เรียบร้อยครับผมนี่พอดีเลยนะครับพอดีเลยนะครับผมนี่ว้าว ดูดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับบานหน้าว้าวบานหน้าเสร็จแล้วนะครับต่อไปเรามาดูบานหลังกันนะครับโอ้โหดูความแตกต่างนะครับ ของใหม่นะครับอันนี้ของเก่าสีแตกต่างกันมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวด้านหลังกันนะครับผมวิธีถอดนะครับเหมือนกันเลยนะครับผมใช้ตัวนี้นะครับก็เปิดประตูออกมานะนี่แล้วก็งัดตำแหน่งเดิมนะครับงัดตรงนี้เสียบเข้าไปแล้วก็บิดขึ้นนะครับผมพอมันออกแล้วนะครับก็ใช้มือดึงนะครับค่อยๆนะครับโอเคโอเคหลุดแล้วนะครับผมโอ้นี่อันนี้ข้างนี้ของผมนะครับขากิฟมันหักนะครับตัวขาล็อกมันหักน่าจะเป็นตอนเคยถอดทำสีนะครับผมแล้วใส่มาไม่ดีนะครับเป็นแบบนี้ดูนะครับดู
ขานี้ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันเนี่ยครับของเดิมมันจะเป็นรู้สึกจะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมเนี่ยอันตัวนี้เน่ามากเลยนะครับผมพวกยางฉีกหมดละนะโอเคก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดนะครับโอเคตอนนี้เราทำความสะอาดนะครับบานประตูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเอาอะไรกันอันนี้เป็นบานหลังฝั่งขวานะครับก็จะเป็นตัวไหนเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมนี่ดูที่เขี้ยวของเขานะครับดูที่เขี้ยวกับร่องนะนี่จะมีร่องอยู่ตรงนี้นะครับประตูหลังนี่มีเขี้ยวทั้ง2ด้านเลยนะครับทั้งหน้าหลังเลยโอเคไปวิธีใส่ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็เนี่ยครับสังเกตนะครับเขี้ยวมันนะครับผมตัวเขี้ยวล็อกมันนะมันจะตรงกับร่องตรงนี้ของประตูนะครับตรงนี้ก็เช่นกันนะครับผมเนี่ยครับจะตรงกับตรงนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับเล็งให้ลงตำแหน่งนะครับนะครับโอเคมาพร้อมแล้วนะครับลงตำแหน่งละเล็งละสั้นยาวนะครับถ้าตำแหน่งยังไม่โอเคนะสามารถนะครับใช้มือนะครับผมดันขยับไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังได้นะครับขยับได้นะขยับจนตำแหน่งนะครับแล้วแก็บมันโอเคแล้วนะครับก็กดลงได้เลยนะครับนี่ก็นะครับกดลงให้สุดนะครับทั้งหน้าหลังโอเคเรียบร้อยแล้วครับผมก็แน่นสนิทดีนะครับเนี่ยตำแหน่งยางนะครับที่เขาตัดมานะก็ตรงกับตำแหน่งเดิมของกระจกเลยนะครับผมตรงนี้นะครับก็พอดีขอบประตูนะครับตรงนี้ก็พอดีนะครับพอดีขอบประตูเลยนะครับผมก็โอเคนะครับฟิตเมนต์ของมันตรงเลยนะครับตำแหน่งต่างๆใช้ได้ครับใช้ได้เป็นงานเทียบที่โอเคนะครับผมเรียบร้อยทำความสะอาดเพิ่มอีกหน่อยป้าบโอ้ยดูใหม่กว่าเดิมเยอะเลยครับผมเทียบกับของเก่าอีกรอบนะครับนี่เก่าอันนี้อะไรเนี่ยนี่สีอะไรเนี่ยอันนี้ของใหม่นะครับแตกต่างกันชัดเจนนะครับผมแตกต่างกันชัดเจนนะโอเคครับก็เปลี่ยนง่ายๆนะครับเดี๋ยวต่อไปทำฝั่งนู้นกันนะครับผมโอเคลุยกันเลย
ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนคิ้วรีดน้ำนะครับขอบกระจกว้าวโหเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนไม่ยากเลยนะครับใครก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้เปลี่ยนแล้วนะครับสิ่งที่คุณจะเห็นได้ชัดเจนก็คือรถคุณจะดูใหม่ขึ้นเยอะเลยนะครับผมลุงนี้เปลี่ยนตั้งนานละนะเรียบร้อยนะยังมีอีกจุดหนึ่งก็ไอ้เจ้านี่แหละนะครับคิ้วหลังคานี่แหละเส้นละ1,500นะครับผม นะนี่ก็เหมือนกันโอเคนะครับก็สรุปว่าถือว่าใช้ได้เลยนะครับอาจไม่เนียบเท่างานศูนย์นะครับงานศูนย์มันต้องเนียบอยู่แล้วล่ะแต่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับตำแหน่งนะครับฟิตเมนต์ถือว่าโอเคเลยนะครับผมก็ส่วนจะใช้ได้นานหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมก็อย่างต่ำก็น่าจะสัก 2-3 ปีน่าจะอยู่ได้นะครับแต่ครบชุด4บานนะครับ 1,450 กับของแท้ศูนย์เลยนะครับตัวละ 1,500 นะครับผมก็ตัดสินใจกันดูนะครับจะเลือกแบบไหนนะครับผมเนี่ยของเก่านะโคตรเน่าเลยทำไงครับก็ทิ้งแม่งเลยครับ นะอันนี้นะครับบานนี้นะครับเป็นบานหน้าซ้ายนะครับก็สภาพยังโอเคอยู่นะครับเป็นของแท้นะครับใครที่สนใจนะครับอยากรับไปดูแลต่อนะครับก็เดี๋ยวผมให้ฟรีนะครับสำหรับสมาชิกที่กดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับกดติดตามในแฟนเพจด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมารับตัวนี้ได้เลยนะครับใครที่บานหน้าซ้ายเปื่อยนะครับผมเราก็อยากได้แต่มันมีแค่ใบอันเดียวนะครับผมครับก็เรียบร้อยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ